คิดก่อนนะ มีครอบครัวพีเจกันพีเจพัชตันหยงไมล์แล้วก็เนยขาดไป1ครอบครัวนี่ก็ครอบครัวอิงลิสไงลิสลืมนัดตัวเองแล้ว จริงด้วยเราลืมนับตัวเองก็เราตื่นเต้นนิดนึงนะจะไปเที่ยวด้วยกันที เย้ถ้าอย่างนั้นเราออกเดินทางกันเลย เย้เคยไม่ถอด ว้าวรู้สึกไม่ยอมมาถึงเลยแถมอยู่ใกล้ขนาดจังหวัดนครปฐมอีกด้วยอ่ะ สดชื่นนะว่าแต่น้ำตกไคโยมอนี่อยู่ไหนนี่นั่งรถมาเพลินไม่ได้อ่านป้ายเลยน้ำตกไคโยน้อยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไคโยตำบลท่าเสาอำเภอไคโยจังหวัดกาญจนบุรีนี่เล่นน้ำตกเถอะจะไม่ถึงละก็ดีนะที่เบรกที่อยู่นู้นเปลี่ยนทิศไปเถอะได้ หรือว่าแผ่นดินไหว บ้านอ่ะเป็นไปได้ยังไงมันจะไม่น่าหรอกนี่รู้ไหมจังหวัดกาญจนบุรีเคยเกิดแผ่นดินไหวนะคะเราเคยดูข่าวแล้วก็เกิดเหตุการณ์แน่ๆเลยไม่ใช่เราเคยดูจังหวัดนี้แหละเป็นข่าวอาจารย์จะบอกว่าเป็นน้ำแผ่นดินไหวแล้วก็เคยเกิดที่ไหนมาด้วยใช่แล้วมีไปชมดาวด้วยนะเคยทำให้โรงพยาบาลทั้ง2 แห่งของอำเภอศรีสวัสดิ์เกิดมาแล้วเลย น้อยเคยจะหาเล่าถึงจังหวัดนั้นมาทีนี้ประกาศขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านรีบจับน้ำโดยด่วนขณะนี้เกิดแผ่นดินไหวแผ่นกลางอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์ขอให้ทุกท่านมีสติและอย่าตื่นตระหนกพวกเราจะพาทุกท่านไปยังเขตที่ปลอดภัยที่สุดขอบคุณครับตามผมมาทางนี้เลยครับไม่ต้องตกใจนะครับปลอดภัยแน่นอนครับจะตามมาเลยครับ ครับถึงแผ่นดินไหวจะสงบลงแล้ว แต่เราก็อย่าเพิ่งจะล่าใจไปนะครับ เพราะอาจเกิดอัฟเตอร์ช็อคตามมาได้อัฟเตอร์ช็อคนะครับ เป็นแผ่นดินไหวขนาดเล็กที่จะเกิดตามมาหลังแผ่นดินไหวสงบลง ซึ่งอาจเกิดตามระยะเวลา1 ชั่วโมง 1 วันหรือหลายวันก็ได้นะครับ เราไม่มีทางรู้ ดังนั้นเราไม่ควรเข้าไปอยู่ในเขตที่อันตราย หรือเขตที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วนะครับ ให้ออกมาอยู่ที่โรงหรือถ้าอยู่ในอาคารบ้านเรือนต้องให้เรา ทุกคนทราบไหมคะมาตรวัดแผ่นดินไหวจะแบ่งเป็นขนาดและความรุนแรง ซึ่งขนาดนะคะจะวัดจากคลื่นพลังงานด้วยเครื่องมือค่ะ ส่วนความรุนแรงนะคะจะวัดจากความรู้สึกของคน และความเสียหายของสิ่งก่อสร้าง ซึ่งมีหน่วยเป็นริกเตอร์ค่ะ ความเสียหายของสิ่งก่อสร้างก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ตามขนาดและความรุนแรงค่ะ แผ่นดินไหวขนาด 1.0 ถึง 2.9 นะคะ เป็นระดับที่ 1 ค่ะ คนจะยังแทบไม่ค่อยรู้สึกถึงการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ แต่ว่าสัตว์จะรู้สึกได้ค่ะ แผ่นดินไหวขนาด 3.0 ถึง 3.9 นะคะ ระดับที่ 2 ถึง 3 ค่ะ คนจะเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนนะคะ เช่น ขณะนั่งอยู่ในบ้านอาจจะรู้สึกสั่นๆค่ะ แผ่นดินไหวขนาด 4.0 ถึง 4.9 ระดับที่ 4 ถึง 5 นะคะ คนที่อยู่ในอาคารจะรู้สึกถึงการเกิดแผ่นดินไหวค่ะ ข้าวของร่วงหล่นโคมไฟสั่นค่ะ แผ่นดินไหวขนาด 5.0 ถึง 5.9 ระดับที่ 6 ถึง 7 นะคะ ผู้คนจะเริ่มตื่นตกใจค่ะเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆมีการขยับนะคะ เกิดรอยร้าวที่กำแพงค่ะ บ้านที่ก่อสร้างไม่ดีอาจจะพังทลายได้ค่ะ แผ่นดินไหวขนาด 6.0 ถึง 6.9 เป็นระดับที่ 8 ถึง 9 นะคะ อาจจะเกิดรอยแยกบนแผ่นดินค่ะแล้วก็ระบบประปาเสียหายได้ค่ะ แผ่นดินไหวขนาด 7 ขึ้นไปนะคะ เป็นระดับที่ 10 ค่ะ เกิดรอยแตกลึกบนแผ่นดินนะคะ สิ่งก่อสร้างพังทลายค่ะ แล้วก็แผ่นดินยุบตัวค่ะ ครับเรามาเจอเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะ
น่ากลัวนะแต่อย่างดีที่พวกเราทำตามเจ้าหน้าที่อุทยานได้และที่สำคัญพวกเราช่วยกันโดยที่ไม่ได้ทิ้งกันเลย เนี่ยเป็นประสบการณ์จริงที่เราได้ใช้ความรู้จากที่เรียนมาจากครูจำเลยนะเพื่อนๆว่าไหม ใช่ค่ะ เราต้องไปเที่ยวด้วยกันอีกนะ ถึงแม้จะเจอพายุบ่ายแต่เราก็แก้ปัญหาด้วยสติและความรู้ไปด้วยกัน ได้เลย เก่งได้